สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมช่างอาร์ตซาวบอมเรซซิ่งนะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดสำหรับคนที่อยากจะส่งปลายท่อมาผ่ากับทางเพจซาวบอมเรซซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานผ่าแก้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนแนวนะครับก็ผมช่างอาร์ตซาวบอมเรซซิ่งรับผ่าแก้ทุกแบบนะครับผมก็ทางเพจซาวบอมเรซซิ่งมีอยู่3สูตรนะครับหลักๆเลยนะครับก็มีผ่าหมกเงียบผ่าหมกธรรมดาแล้วก็ผ่าดังนะครับผมก็ถ้าสนใจสูตรไหนอยากจะส่งมาผ่าแก้มีปลายตลาดอยู่แล้วหรือว่ามีปลายเดิมแต่เอาไปผ่ามาแล้วอะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนเสียงอยากจะส่งมาผ่าแก้ก็สามารถทักเข้ามาได้ในเพจซาวบอมเรซซิ่งนะครับผมก็นี้เป็นตัวอย่างงานนะครับลูกค้าส่งปลายตลาดมาผ่าแก้เปลี่ยนเป็นผ่าหมกธรรมดานะครับผมตอนนี้ก็กำลังที่จะดำเนินงานผ่าอยู่นะครับผมก็กำลังจะถ่ายคลิปนะครับกำลังจะถ่ายคลิปตอนผ่าดูไส้ด้านในนะครับผมก็จะมีใยแก้วมีตะแกรงอะไรตามสูตรเข้าไปก็แล้วแต่งานนะครับผมบางคนอยากจะดูงานของตัวเองนะครับอยากจะให้ผมถ่ายคลิปให้ก็ต้องบอกก่อนว่าผมถ่ายทุกคลิปผมถ่ายทุกงานนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมถ่ายทุกงานนะฮะผมถ่ายเป็นหลักฐานเอาไว้แล้วก็ให้คนอื่นได้ดูด้วยแล้วก็ให้ลูกค้าที่ส่งมาผ่าเนี่ยได้ดูด้วยนะครับจะได้รู้ว่างานของตัวเองเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมมีคลิปอยู่ทุกงานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าสนใจยังไงทักมาได้นะครับเพจซาวบอมเรซซิ่งตอนนี้มีราคาอยู่2งบนะครับก็งบน้อย850 บาทกับงบเยอะนะครับงบเยอะตอนนี้ลดราคาแล้วนะครับผมตอนนี้ลดราคาแล้วเพราะว่าสูตรใหม่สูตรเลเยอร์กำลังจะมานะครับผมก็ลดราคาจาก1,449 บาทลดเหลือ 1,199 บาทนะครับผมจากราคา 1,449 บาทลดเหลือ 1,199 บาทนะครับสำหรับงบเยอะนะครับผมถ้าสนใจงบไหนงบน้อยหรือว่างบเยอะก็ทักมาได้นะครับเพจซาวบอมเรซซิ่งนะครับผมโอเคครับผมก็ขออนุญาตทำงานต่อแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปได้นะครับแล้วถ้าอยากติดตามนะครับก็สามารถกด Subscribe หรือติดตามกันได้นะครับเผื่อเวลาผมมีคลิปอะไรใหม่ๆลงให้ดูกันมันจะได้แจ้งเตือนคุณเป็นคนแรกนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ